ภาวนาไปเรื่อยๆนะรางวัลที่เราจะได้คือความสงบสุขอะไรก็ไม่มีคุณค่านะไม่มีความสุขเหมือนความสงบหรอกสงบข้างนอกมันก็เรื่องง่ายๆจะสงบทางกายไม่ไปยุ่งกับใครอยู่บ้านเงียบๆอะไรก็สงบได้สงบวาจานะก็ทำไม่ยากอย่าพูดมากพูดเท่าที่จำเป็นแต่สงบใจนะยากที่สุดนะเนื้อใจมันเป็นของว่องไวหนีอุตรุดทั้งวันทั้งคืนเดี๋ยวก็จับอารมณ์ทางโน้นเดี๋ยวจับอารมณ์อันนี้วุ่นวายไม่รู้จักจบจักสิ้นงั้นการฝึกที่จะให้จิตใจเราเข้าถึงความสงบนะไม่ใช่เรื่องง่ายสิ่งยั่วยุจิตใจเรามีเยอะเบื้องต้นก็พยายามลดสิ่งยั่วยุลดความใส่ใจในสิ่งยั่วยุทั้งหลายเลยไปใส่ใจสิ่งยั่วยุทั้งหลายแหละนะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรเรื่องโลกมันไม่รู้จักจบจักสิ้นหรอกยุ่งกับมันมากเท่าไหร่นะใจก็ว้าวุ่นอย่างเราไปดูคนอื่นนะเห็นเขารวยเห็นเขาสบายอะไรเงี้ยเปรียบเทียบเขาเทียบเราอะไรขึ้นมาใจเราก็วุ่นวายงั้นเบื้องต้นเราจะภาวนาให้จิตใจเราเข้าถึงความสงบสุขนะพยายามสำรวมอินทรีย์ไว้สำรวมอินทรีย์ก็คือคอยระมัดระวังนะมีสติตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์อะไรเนี่ยเรามีสติเอาไว้เราไม่สำรวมอินทรีย์จิตใจมันก็หิวอยากดูอันนั้นอยากฟังอันนี้อยากได้กลิ่นอย่างนี้อยากได้รสอย่างนี้อยากได้สัมผัสอย่างนี้ใจมันก็วุ่นวายขึ้นมาถ้าเรายินดีพอใจในความสุขความสงบภายในของเรายุ่งกับโลกข้างนอกเท่าที่จำเป็นยุ่งกับคนมากๆนั้นก็เรื่องมากวุ่นวายคนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้อะไรนะเราไม่จำเป็นต้องคบคนเยอะๆนะคบคนดีๆก็พอแล้วมีกัลยาณมิตรสักคนสองคนอะไรนี่ก็ดีถมไปแล้วคบคนเยอะๆวุ่นวายเดี๋ยวคนนั้นก็ชวนอย่างนั้นคนนี้ชวนอย่างนี้ยุ่งเลือกคบคนนั้นก็คนที่ชวนเราภาวนาชวนเราหาความสุขความสงบในจิตใจอะไรอย่าไปหลงเพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสเลยมันไม่ยั่งยืนหรอกเที่ยวดูรูปนะรูปก็ของไม่ยั่งยืนเสียงมันก็ของไม่ยั่งยืนกลิ่นรสสัมผัสอะไรก็เป็นของไม่ยั่งยืนทั้งหมดไปหลงกับมันไม่มีที่สิ้นสุดเลยเดี๋ยวอยากดูรูปเดี๋ยวอยากฟังเสียงอยากดมกลิ่นอยากลิ้มรสอยากรู้สัมผัสทางกายมันความอยากมันจะหมุนอยู่ในใจเราตลอดเวลางั้นยุ่งกับคนอื่นเท่าที่จำเป็นนะ
ให้เวลาที่จะดูแลจิตใจของเราให้มากๆเท่าที่จะทำได้สำรวมเรายุ่งกับคนอื่นอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายนั้นก็ไม่ต้องทำงานมากนี่ถ้ามันต้องไปยุ่งกับคนอื่นเราก็สำรวมไหมก็คือตาเห็นรูปจิตใจเราสุขทุกข์ดีชั่วยินดียินร้ายอะไรเกิดขึ้นให้เรามีสติรู้ทันไว้เวลาตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะเราสังเกตที่จิตเรากระทบแล้วเกิดสุขให้รู้เกิดทุกข์ให้รู้เกิดกุศลเกิดอกุศลให้รู้เกิดการดิ้นรนทำงานให้รู้อย่างนี้มันจะกระทบแล้วก็ไม่กระเทือนมากปกติมันกระทบแล้วมันชอบกระเทือนห้ามมันไม่ได้หรอกตาเห็นรูปใจเราก็กระเทือนหูได้ยินเสียงใจมันก็กระเทือนถ้าเราสำรวมอินทรีย์เรามีสติคอยดูแลคุ้มครองจิตใจของเราตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบนะแต่ใจมันกระเทือนน้อยมันไม่ค่อยกระเทือนมันก็จะมีความสงบในระดับหนึ่งเกิดขึ้นเป็นความสงบที่เราอาศัยสติทำให้เกิดขึ้นสติเป็นตัวรู้ทันนะตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจเราไปคิดนึกอะไรเงี้ยมันเกิดความสั่นสะเทือนขึ้นมาสะเทือนที่ไหนมันกระเทือนอยู่กลางอกนั่นแหละไม่ได้กระเทือนที่อื่นหรอกกระเทือนขึ้นมาใจเราก็สุขทุกข์ดีชั่วนะยินดียินร้ายอะไรวุ่นวายปรุงแต่งต่อเพราะฉะนั้นมีสตินะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์มีสติสังเกตจิตใจเราไปเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นความสั่นสะเทือนในจิตใจก็จะไม่มากถ้าเราไม่คอยสังเกตจิตใจนะพอตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์เนี่ยใจมันกระเทือนแรงใจมันกระเทือนสั่นนะมันไม่มีความสุขหรอกไม่มีความสงบนะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะยุ่งกับคนอื่นเท่าที่จำเป็นถ้าจำเป็นต้องยุ่งนะมันก็ยุ่งด้วยตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสหรือใจเราคิดถึงเขาอย่างเงี้ยให้มีสติคุ้มครองจิตใจไว้กระทบแล้วไม่กระเทือนนะอย่างนั้นที่หลวงพ่อบอกว่ายุ่งกับคนอื่นเท่าที่จำเป็นอันนี้คือลดการกระทบแต่ถ้ามันจำเป็นต้องกระทบนะลดการกระเทือนนะในการมีสติรู้ทันจิตใจของเราเองเนี่ยใจเราจะค่อยๆมีความสุขมีความสงบมากเป็นลำดับไปอันนี้เราสงบด้วยสตินะทีแรกเราสงบด้วยพฤติกรรมของเราไม่ยุ่งกับคนอื่นจำเป็นต้องยุ่งเราก็มีสติเอาไว้ความสงบอีกอันหนึ่งก็คือความสงบของสมาธิความสงบของสมาธิทั้งสงบทั้งสุขแหละคนในโลกมันรู้จักแต่ความสุขจากการกระทบอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายคนส่วนใหญ่มันรู้อยู่แค่นี้ใจมันก็กระเพื่อมหวั่นไหวนะกระทบอารมณ์ที่ดีก็มีความสุขกระทบอารมณ์ไม่ถูกใจก็มีความทุกข์ขึ้นมาได้แค่นั้นมันมีวิธีที่เราจะหาความสงบสุขให้แก่จิตใจอย่างอื่นอีกนะไม่ใช่แค่การหลีกเลี่ยงการกระทบมีสติทำให้ไม่กระเทือนเยอะก็มีการฝึกสมาธิทำให้มันนิ่งนะมันยิ่งกว่าเรื่องการกระเทือนอีกนะฝึกสมาธิจิตมันนิ่งวิธีที่เราจะฝึกสมาธินะชอบแบบไหนกรรมฐานอะไรถ้ารู้หลักแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันหมด
แล้วแต่ความถนัดไม่ใช่หายใจดีกว่าพุทโธหรือหายใจเข้าพุทออกโธดีกว่าพองยุบอะไรเงี้ยไม่ใช่นะจริตนิสัยเราถนัดอะไรเราอันนั้นแหละมาเป็นเครื่องรู้เครื่องอยู่ของจิตเรียกว่าเรามีวิหารธรรมนะมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่เครื่องอยู่ที่ดีที่จะทำให้จิตสงบนะต้องเป็นเครื่องอยู่ที่เราอยู่ด้วยแล้วมีความสุขถ้าอยู่แล้วมีความทุกข์จิตใจมันยิ่งดิ้นหนักเข้าไปอีกเพราะงั้นอย่างหลายคนนะภาวนามาถึงก็นั่งหายใจเฮือกเฮือกเฮือกนะแทนที่จะสงบจิตใจยิ่งฟุ้งซ่านมากกว่าเก่าอีกเพราะฉะนั้นศิลปะของการทำสมถะนะคือรู้จักเลือกอารมณ์ดูตัวเองอยู่กับอารมณ์ชนิดไหนแล้วมีความสุขเราก็เอาอารมณ์นั้นแหละอย่างหลวงพ่อถ้าอยู่กับลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธเนี่ยนะจิตใจมีความสุขของเราอาจจะไม่มีความสุขก็ได้หายใจแล้วอึดอัดเราไปดูตัวเราเองนะหลวงพ่อสอนทีละคนไม่ไหวเรียนทีหนึ่งเป็นพันนะเรียนไม่รู้จะสอนยังไงก็สอนหลักให้ไปสังเกตตัวเองเอาสังเกตเอาว่าเราอยู่กับอารมณ์อะไรแล้วมีความสุขสังเกตตัวเองอยู่กับพุทโธหรืออยู่กับลมหายใจแล้วมีความสุขก็เอาพุทโธหายใจอะไรก็เอาอยู่กับพองยุบแล้วมีความสุขก็เอาเดินจงกรมแล้วมีความสุขก็เอานั่งขยับไม้ขยับมืออย่างหลวงพ่อเทียนแล้วมีความสุขก็เอาคิดพิจารณาร่างกายเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะแล้วมีความสุขก็เอาคิดพิจารณาว่าชีวิตเราเนี้ยใกล้ความตายเข้าไปเรื่อยๆพิจารณาความตายไปเรื่อยๆดูรอบข้างเรานะคนนั้นก็ตายคนนี้ก็ตายคนที่เรารู้จักตายไปเยอะแยะแล้วเราเองวันหนึ่งข้างหน้าเราก็ต้องตายพิจารณาอย่างนี้บางคนพิจารณาอย่างนี้ใจก็มีความสุขสงบมีความสุขนะอยู่ในอารมณ์มันเดียวนั่นแหละมันเป็นเคล็ดลับที่จะทำให้ใจเราสงบอย่างรวดเร็วด้วยสมาธิเพราะความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธินะงั้นเราต้องดูตัวเองไม่เอาอย่างคนอื่นอย่างเห็นว่าหลวงพ่อหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วมีความสุขเราจะต้องทำอย่างหลวงพ่อไม่จำเป็นเลยนะทางใครทางมันนะทางใครก็ของคนนั้นแหละเส้นทางเฉพาะตัวสังเกตเอาอยู่กับอะไรแล้วมีความสุขบางคนดูท้องพองยุบก็มีความสุขนะบางคนขยับไม้ขยับมือมีความสุขบางคนทำงานบ้านมีความสุขนะหรือบางคนนั่งถักไหมพรมนะจิตใจมีความสุขเนี่ยใช้ทำสมาธิได้ทั้งหมดเลยอะไรก็ได้นะขออย่างเดียวว่าอย่าไปสงบอยู่ไปมีความสุขอยู่ในอารมณ์ที่เป็นอกุศลหรือยั่วให้เกิดอกุศลนะอันนั้นจะไม่สงบอย่างเราเล่นหุ้นนะเล่นเหรียญอะไรต่ออะไรยุคนี้หลวงพ่อไม่รู้จักนะคริปโตอะไรเงี้ยแล้ววันๆเฝ้าแต่เรื่องพวกเนี้ยนะบอกอยู่ในอารมณ์มันเดียวดูหุ้นขึ้นดูหุ้นลงไม่ดูเรื่องอื่นเลยไม่สงบหรอกนะเพราะมันยั่วกิเลสเกินไปพอหุ้นขึ้นก็ดีใจหุ้นตกก็เสียใจนะจิตเขายิ่งแกว่งหนักกว่าเก่าอีกหรือบอกชอบเล่นไพ่ไปนั่งเล่นไพ่ทั้งวันเลยชวนคนมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยหรือนั่งเล่นเกมนะเดี๋ยวนี้มีเกมเยอะแยะใช่ไหมในมือถือเล่นได้ทั้งวันไม่หมดหรอกระหว่างจิตอยู่ในอารมณ์อันเดียวคืออยู่กับเกมตอนที่เล่นเกมนะจิตกับเชื่อมนะแกว่งขึ้นแกว่งลงตลอดเวลาเนี่ยมันยั่วกิเลสไอ้อย่างนี้ใช้ทำกรรมฐานไม่ได้เราต้องรู้จักเรื่องอารมณ์นะที่เราอยู่ต้องมีความสุขแล้วก็ไม่ยั่วกิเลสที่ยังไม่เกิดให้เกิดไม่ยั่วกิเลสที่เกิดแล้วให้รุนแรง
ไม่ทำกุศลที่มีอยู่ให้เสื่อมนะเล่นเผลอเพลินไปเรื่อยๆนะขาดสตินะกุศลที่เคยมีก็ไม่มีอย่างนี้เราไม่เอาเมื่อเราไปสังเกตตัวเองนะเราอยู่กับอะไรแล้วมีความสุขแล้วอารมณ์นั้นต้องไม่ยั่วกิเลสอย่างบางคนพิจารณาร่างกายผมขนเล็บฟันหนังแล้วมีความสุขก็พิจารณาร่างกายไปนะมันไม่ยั่วกิเลสหรือคิดถึงพระพุทธเจ้านะแล้วมีความสุขหรือคิดธรรมะบางทีการคิดพิจารณาหัวข้อธรรมอันใดอันหนึ่งนะหยิบยกขึ้นมาพิจารณาอะไรอย่างนี้จิตใจก็อิ่มเบิกบานมีความสุขได้นะนี่เราสังเกตตัวเองบางคนทำอะไรไม่เป็นนั่งสวดมนต์นะสวดมนต์ก็คือจิตอยู่ในอารมณ์เดียวคือการสวดมนต์การสวดมนต์ไม่ยั่วให้เกิดกิเลสหรอกนะเราสวดมนต์ไปเรื่อยๆแล้วถ้าใจเรามีความสุขที่จะสวดมนต์นะจิตจะสงบเพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่จะทำให้จิตเราสงบอย่างรวดเร็วเลยก็คือรู้จักเลือกอารมณ์ที่เราอยู่ด้วยแล้วมีความสุขและอารมณ์นั้นต้องไม่ยั่วให้กิเลสแรงขึ้นทางใครทางมันนะลองไปดูในเรื่องกรรมฐาน40ข้อในกรรมฐาน40ข้อนะมีเรื่องของสมาธิทั้งนั้นเลยเรื่องสมถะทั้งหมดเลยนะ40ข้ออย่างบางคนชอบดูไฟนะนั่งดูจุดเทียนให้มันสักเล่มหนึ่งนั่งดูไฟนะมีความสุขใจก็สงบอยู่กับไฟไม่ฟุ้งซ่านไปที่อื่นเนี่ยกสิณนะหรือนั่งสบายๆนะอยู่ใต้ต้นไม้นะนั่งดูลมพัดใบไม้ไหวนะใบไม้พลิกไปพลิกมาอย่างนั่งอยู่ดูต้นโพเนี่ยดีนะหรือนั่งดูต้นโพโตๆต้นใหญ่ๆใบเยอะๆงั้นนะเวลาลมพัดนะใบมันจะพลิ้วนะพลิกไปพลิกมานะสวยนะแล้วดูถ้าใจเราชอบนะมันจะมีความสงบเกิดขึ้นทันทีเพราะมีความสุขนะใบโพเนี่ยสวยมากนะเวลาอยู่ในธรรมชาตินั่งดูนะตรงที่เราเห็นใบโพมันพลิ้วไหวอะไรนั่นนะทำไมมันพลิ้วทำไมมันไหวเพราะลมมันพัดนะในวิธีดูกสิณลมนะเพราะเราดูตัวลมมองไม่เห็นนะเราดูผลงานของลมมันทำให้ใบไม้ไหวอะไรเงี้ยนั่งดูเห็นใบไม้ไหวความไหวนะเกิดจากธาตุลมนะเพราะฉะนั้นธาตุดินนะก็ยังอะไรแข็งนะมีความแข็งนะถ้าธาตุดินน้อยมันก็อ่อนนะดินน้ำเป็นธาตุที่ซึมซ่านนะดึงดูดเห็นไหมน้ำมีแรงดึงดูดนะอย่างที่ผิวน้ำก็มีแรงดึงดูดมีแรงตึงผิวอะไรเงี้ยนั่นธาตุลักษณะของธาตุน้ำคือดึงดูดแผ่ซ่านด้วยดึงดูดด้วยธาตุลมมันมีลักษณะตึงไหวอย่างลมพัดใบไม้ก็ไหวอะไรเงี้ยในตัวเราลมเยอะๆนะท้องก็ตึงอะไรเงี้ยนี่ก็ธาตุลมธาตุไฟเป็นความร้อนความเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวอะไรพวกนี้เป็นเรื่องของธาตุใช้ทำกสิณก็ได้นะดูเจริญปัญญาต่อจากตัวธาตุนี่ก็เดินได้แต่ตอนนี้หลวงพ่อพูดถึงตัวกสิณอยู่นะเป็นเรื่องของสมาธิให้พลิกไปสู่ปัญญาก็ทำได้นะกรรมฐานนะถ้าเนื่องด้วยกายเนื่องด้วยใจตัวเองแล้วก็สามารถพลิกไปทำวิปัสสนาได้เลยนะแต่ถ้าเป็นสมถกรรมฐานที่ไม่ได้เนื่องด้วยกายด้วยใจนะพลิกไปทำวิปัสสนาไม่ได้นะนี่เราเห็นลมพัดใบไม้ไหวรู้เลยลมนี่ก็ไม่คงที่อะไรดูอย่างนี้ก็ได้นะในของข้างนอกจะดูลมข้างในก็เห็นลมผ่านจมูกเราเนี่ยเดี๋ยวก็ไหลเข้าเดี๋ยวก็ไหลออกอะไรนะไม่คงที่นะอย่างเรานั่งสมาธินะเราจะดูกสิณลมเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งหาใบไม้หาใบโพอะไรมาดู
ดูอยู่ที่ปลายจมูกตัวเองนั่นแหละเดี๋ยวลมก็ไหลเข้าเดี๋ยวลมก็ไหลออกนะรู้อยู่ที่ลมนั้นนะสุดท้ายมันกลายเป็นแสงนะกสิณทั้งหลายนะสุดท้ายมันจะกลายเป็นแสงเหมือนกันหมดนะทั้ง10 ชนิดนะทำไปแล้วก็เป็นแสงขึ้นมาไม่อย่างกสิณนะถ้าเราฝึกได้สักอย่างหนึ่งนะอีก9อย่างที่เหลือเนี่ยไม่ยากที่จะฝึกละเพราะมันจะไปลงที่เดียวกันคือไปลงที่แสงเป็นแสงสว่างขึ้นมาอันนี้สำหรับพวกชอบเล่นมากๆนะเราทำไม่ได้เราก็ไม่ต้องกลุ้มใจสวดมนต์ไปเรื่อยๆก็ยังดีนะคิดถึงความตายไปเรื่อยๆก็ดีนะคิดถึงร่างกายตัวเองเป็นปฏิกูณอสุภะก็ยังดีคิดถึงคุณของพระพุทธเจ้าคิดถึงพระธรรมคิดถึงพระสงฆ์ก็ยังดีนะใช้ได้อย่างเราคิดถึงครูบาอาจารย์นะจิตใจเรามีความสุขมีความสงบนะอย่างหลวงพ่อนะแต่ก่อนเนี้ยเป็นโยมอะบางทีก็วุ่นวายใจพอวุ่นวายใจขึ้นมานะจะไปนั่งสมาธิให้สงบนั้นก็ยังลำบากหลวงพ่อก็นึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงหลวงปู่ดูลนึกถึงหลวงปู่เทศหลวงปู่สิมอะไรเงี้ยนึกถึงนะใจเราก็มีความสุขขึ้นมาครูบาอาจารย์เรามีความสุขมีความสงบมีความเบิกบานนะท่านแจ่มใสอายุตั้ง90อะไรเงี้ยยังสดใสนะไม่เหมือนคนในโลกนะมอมแมมแล้วพอเราคิดถึงครูบาอาจารย์นะท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใจเราก็มีความสุขขึ้นมาแล้วทันทีที่ใจมีความสุขนะสมาธิมันก็เกิดขึ้นทันทีเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการทำสมถะนะถ้ารู้จักเลือกอารมณ์ที่เหมาะกับตัวเองนะมันไม่ยากหรอกเราก็เลือกอารมณ์ที่อยู่แล้วมีความสุขอารมณ์นั้นต้องไม่ยั่วกิเลสแล้วก็มีเคล็ดลับอีกตัวหนึ่งนะในการทำสมาธิคือเรารู้อารมณ์นั้นด้วยจิตใจธรรมดาธรรมดาตัวนี้สำคัญเหมือนกันนะเลือกอารมณ์ได้เช่นเรารู้หายใจเข้าพุทหายใจออกโทเนี่ยเหมาะกับเราอยู่แล้วมีความสุขพอเริ่มหายใจก็นั่งจ้องเลยเมื่อไหร่จะสงบเมื่อไหร่จะสงบเนี่ยจิตอยากได้ความสงบแต่จิตมันเกิดฟุ้งซ่านไม่ยอมสงบสักทีก็โมโหมันอีกแล้วเกลียดความฟุ้งซ่านรักความสงบนะภาวนาไปตั้งนานไม่สงบหรอกเพราะใจเราผิดธรรมชาติธรรมดาซะแล้วนะใจเราเต็มไปด้วยความอยากก็เร่าร้อนขึ้นมาความอยากทำให้จิตใจเร่าร้อนนะเพราะฉะนั้นพอจิตใจเร่าร้อนจิตใจไม่มีความสุขถึงจะเลือกอารมณ์ที่ถูกแล้วนะแต่ตอนที่เราไปรู้อารมณ์อันนั้นเรารู้แบบไม่มีความสุขอ่ะเพราะฉะนั้นความสุขก็ไม่เกิดนะมีแต่ความเครียดเกิดขึ้นแทนอย่างเรานั่งหายใจไปนะคิดแต่ว่าเมื่อไหร่จะสงบเมื่อไหร่จะสงบนะรับรองไม่สงบนะแต่บางคนมีนะถ้าคิดเมื่อไหร่จะสงบเมื่อไหร่จะสงบนะนั่งทู่ซีนั่งไปเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งนะมันเหนื่อยจนหมดอยากแล้วนะพอหมดอยากปุ๊บจิตรวมปั๊บเลยสงบเลยนะงั้นตรงที่จิตจะรวมจิตจะสงบได้นะจิตต้องสบายนะจิตเคร่งเครียดจิตมีความอยากเร้าอยู่ตลอดนะจิตไม่มีวันสงบหรอกนะเพราะเวลามีสิ่งเร้ามีความอยากเกิดขึ้นเร้าอยู่ในใจนะจิตใจมันจะดิ้นเพราะงั้นมันจะไม่สงบนะเพราะเราก็ต้องรู้จักเทคนิคนะเทคนิคจะทำสมถะก็คือรู้จักเลือกอารมณ์นะที่อยู่แล้วมีความสุขอารมณ์นั้นต้องไม่ยั่วกิเลสและเวลาที่รู้อารมณ์เนี่ยรู้ไปธรรมดาธรรมดารู้ด้วยใจธรรมดารู้อย่างธรรมดาธรรมดานะเห็นร่างกายมันหายใจไปสบายๆนะไม่ต้องแกล้งทำสบายอีกนะบางคนได้ยินหลวงพ่อบอกว่ารู้สบายๆก็แหมแต่งจิตซะให้หวานอะไรเงี้ยนะทำอย่างนั้นก็ใช้ไม่ได้นะใช้ใจธรรมดารู้ไปอย่างธรรมดาธรรมดานะแล้วมันจะสงบก็เรื่องของมันจะฟุ้งซ่านก็เรื่องของมันวางใจแบบนี้เลยนะถ้าเราวางใจธรรมดารู้อารมณ์กรรมฐานไปอย่างธรรมดาธรรมดาแป๊บเดียวสงบเลยนะเนี่ยทำให้ดูนะสงบปุ๊บมันก็สงบเลยถ้าเรารู้ด้วยใจธรรมดาจริงๆนะนี่คือเคล็ดลับของการทำสมถะนะ
ปกติก็ไม่มีใครเขาสอนกันหรอกเพราะมันยากนะส่วนใหญ่เขาก็บอกให้ไปทำเอาไปพุทโธเอาอะไรเงี้ยไปหายใจเอาไปดูท้องพองยุบเอาอะไรเงี้ยนะทำไปแล้วจิตใจก็กระวนกระวายเร่าร้อนอะไรเงี้ยมันไม่ได้หลักไม่ได้เคล็ดลับนะงั้นสิ่งที่หลวงพ่อสอนวันนี้ก็คือเคล็ดลับนะเคล็ดลับที่เราจะทำสมาธิให้จิตสงบอย่างรวดเร็วฝึกทีแรกสงบหรือไม่สงบก็เรื่องของมันนะทำไปเรื่อยๆนะพอไปชำนิชำนาญเนี่ยมันรู้นะมันรู้อยู่แล้วว่าเราจะรู้อารมณ์อะไรถึงจะเหมาะกับตัวเราเองนะมันรู้ว่าต้องใช้ใจธรรมดาธรรมดานะไปรู้อารมณ์กรรมฐานของเราตอนที่รู้นะสงบหรือจะฟุ้งซ่านอะไรเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรานะเรารู้ไปสบายๆเนี่ยถ้ารู้เคล็ดลับอย่างนี้นะการทำสมาธิก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะต่อไปพอเรานึกถึงความอยากจะทำความสงบเพื่อพักผ่อนจิตใจนะเราสามารถสงบได้ในเวลาอันสั้นจิตจะสงบแล้วก็ตั้งมั่นเด่นดวงเลยนะอันนี้ตั้งมั่นเนี่ยต้องฝึกอีกอย่างหนึ่งคือรู้ทันตรงที่ไม่ตั้งมั่นก็จะได้สมาธิที่ทั้งสงบทั้งตั้งมั่นขึ้นมาอันนี้พูดเรื่องสงบก่อนนะตั้งมั่นพูดอยู่ทุกวันอยู่แล้วอย่างถ้าตอนที่เราทำกรรมฐานของเราอยู่เนี่ยพอจิตเราไหลไปหนีไปที่อื่นให้เรารู้ทันอันนี้เราจะได้จิตตั้งมั่นนะแล้วเราก็รู้อารมณ์กรรมฐานของเราไปรู้ไปธรรมดานะมันก็จะสงบแล้วก็ตั้งมั่นด้วยมันตั้งมั่นด้วยการที่เรามีสติรู้ทันจิตที่ไม่ตั้งมั่นมีจิตที่ไหลไปไหลมาทำกรรมฐานของเราไปแล้วจิตหนีแล้วเรารู้นะจิตหนีแล้วเรารู้เนี่ยฝึกอย่างนั้นไปเรื่อยๆจะได้ทั้งความสงบได้ทั้งความตั้งมั่นขึ้นมาเวลาจิตมันมีความสุขมีความสงบในสมาธินะมีความสุขมากยิ่งกว่าการดูหนังฟังเพลงยิ่งกว่าการกินของอร่อยความสุขพวกนั้นนะเรียกว่ากามสุขความสุขจากการเห็นรูปได้ยินเสียงได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสอะไรพวกนี้นะมันก็สุขนะมันสุขอย่างโลกอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ความสุขของสมาธิถ้าเราฝึกจนมันมีความชำนิชำนาญเรียกว่ามีวสีจิตใจเราตอนนี้เหนื่อยทำงานเหนื่อยทำงานเครียดชีวิตมีปัญหาหนักอะไรเงี้ยคิดอะไรไม่ออกแล้วทำความสงบเข้ามาจิตจะมีที่พักผ่อนนะคือหลุมหลบภัยประจำตัวของเราที่สร้างขึ้นด้วยตัวเองนะโลกว้าวุ่นนะเดือดร้อนรำคาญไม่มีความสุขไม่มีความสงบเลยเราเข้าหลุมหลบภัยของเรานะมาอยู่กับกรรมฐานของเราเลือกอารมณ์ที่เราถนัดอยู่แล้วมีความสุขนะอารมณ์ที่ไม่ยั่วกิเลสแล้วก็รู้อารมณ์นั้นด้วยใจปกติอย่าดูด้วยความอยากนะมันจะเป็นยังไงก็ช่างมันนะรู้ไปเรื่อยๆทีแรกก็นานกว่าจะสงบนะต่อไปพอจิตมันชำนิชำนาญขึ้นมาเนี่ยมันคิดถึงการทำความสงบเนี่ยมันสงบทันทีเลยเรียกว่าเราได้วสีในการเข้าสมาธิแล้ววสีในการทำสมาธิมีหลายอย่างนะชำนาญในการเข้าชำนาญในการทรงอยู่ชำนาญในการเจริญปัญญาในสมาธิชำนาญในการออกจากสมาธิเนี่ยเรานึกว่าออกจากสมาธิไม่สำคัญยังไงมันก็ออกนะมันก็คล้ายๆคนขับเครื่องบินนะรู้สึกไอ้ตอนเอาเรือบินขึ้นไปบนท้องฟ้าน่ะยากไอ้ตอนลงยังไงก็ลงวันยังค่ำน้ำมันหมดก็ลงเครื่องเสียก็ลงขับไม่ดีก็ลงอย่างเงี้ยเรื่องสมาธิก็เหมือนกันนะบางคนก็คิดว่าแหมมันยากตอนเข้าตอนออกยังไงมันก็ออกแต่มันจะออกแบบเรือบินมงโลกหรือจะออกมาอย่างดีๆก็ต้องฝึกเหมือนกันนะบางคนออกไม่เป็นนะจิตรวมลงไปแล้วดึงพรวดออกมาเนี่ยปวดหัวเลยนะปวดหัวไปเลยไม่สบายนะเพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งสมาธิมันก็จะไปดึงมันออกมามันสงบอยู่กี่ชั่วโมงก็ให้มันสงบไปนะถึงเวลามันค่อยๆถอนขึ้นมาแต่ถ้าจำเป็นมีความจำเป็นนะเช่นเรานั่งสมาธิอยู่แล้วก็ครูบาอาจารย์เรียกนะ
เรียกไปพบด่วนนะจำเป็นหรืออยู่บ้านเรานั่งสมาธิในห้องพระเราอยู่นะภรรยาเรียกอันนี้ด่วนยิ่งกว่าอาจารย์เรียกอีกนะมันเข้าขั้นกบฏเลยนะเนี่ยมันจำเป็นจะต้องออกจากสมาธินะค่อยๆถอนจิตออกมานะวิธีถอนจิตออกจากสมาธินะก็คือกำหนดอารมณ์ที่หยาบขึ้นอย่างตอนเราอยู่ในสมาธินะมันเหมือนจะไม่หายใจนะเราก็เริ่มหายใจให้แรงขึ้นนะเนี่ยคล้ายๆปลุกตัวเองให้ค่อยๆตื่นอย่างเราหลับลึกๆเนี่ยตื่นพรวดขึ้นมาปวดหัวจิตอยู่ในสมาธิจะให้มันออกนะค่อยๆหายใจให้แรงขึ้นแรงขึ้นนะอย่าฝืนไม่ใช่จำเป็นต้องลืมตาพรวดพลาดนะค่อยๆถอนขึ้นมาเนี่ยก็ต้องฝึกเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเรื่องของสมาธิเนี่ยต้องให้ชำนาญนะเจอได้ว่าสี่ข้อนึกจะเข้าเมื่อไหร่ก็เข้าได้นึกจะทรงอยู่นานสักเท่าไหร่ก็ทรงได้นะนึกจะเจริญปัญญาอยู่ในสมาธิก็ทำได้นึกจะออกจากสมาธิก็ทำได้นี่ถึงจะมีว่าสี่จริงเก่งสมาธิจริงนะในศาสนาพุทธเรานะยกเว้นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยท่านที่ชำนาญในการเข้าออกสมาธิที่สุดเลยก็คือพระโมคคัลลาท่านถึงมีฤทธิ์เยอะนะท่านสามารถกำหนดจิตเข้าสมาธิปุ๊บนะถอยออกมาอธิษฐานให้เกิดฤทธิ์กำหนดจิตลงไปอีกนะก็เกิดฤทธิ์ขึ้นนะถอยจิตออกมาอยู่ในภาวะปกตินะกำหนดลงไปอธิษฐานนี่ฤทธิ์นะแล้วก็ออกมาแล้วก็ถอนจิตขึ้นอะไรเนี่ยท่านทำได้เร็วนะยิ่งกว่าฟ้าแลบอีกฟ้าแลบอย่างแป๊บเนี่ยนานนะท่านทำได้ในแวบเดียวนะ เคยสวดอะไรนะพาหุงไหมพาหุงมีอยู่บทหนึ่งนะพญานาค ท้าสาวกนะพญานาคเขาจะอ้าปากนะบอกให้สาวกถ้าแน่จริงให้เข้ามาในปากแล้วพญานาคเขาจะงับนะงูงับมันไวไหมงูงับมันไวนะเข้าไปแล้วนะออกจากสมาธินะแล้วกลับเข้าสมาธิแล้วออกมาก่อนที่งูจะงับเนี่ยพระโมคคัลลาทำได้นะองค์อื่นนะพระพุทธเจ้าไม่ให้เล่นเลยไม่ให้ทำนะเพราะนาคตัวนี้ฤทธิ์เยอะพระโมคคัลลาท่านฤทธิ์เยอะกว่านาคท่านบอกได้นาคระดับนี้สัก100 ตัวนะยังสู้ท่านไม่ได้เลยนะของเราเจองูตัวเดียวเราก็จอดแล้วนะสู้มันไม่ได้เนี่ยเรื่องของสมาธินะเมื่อกี้ติดอยู่ประเด็นหนึ่งคือการเจริญปัญญาในสมาธินะนี่พวกเราไม่ค่อยได้เรียนเท่าไหร่เพราะว่าพวกเราไม่ค่อยจะมีสมาธิเท่าไหร่หรอกอันนั้นสำหรับคนที่ได้อัปปนาสมาธิจิตเข้าอยู่ในฌานนะแล้วก็ใช้องค์ฌานนั่นแหละนะเป็นอารมณ์นะรู้องค์ฌานเห็นความเปลี่ยนแปลงขององค์ฌานไปเห็นจิตมีปีตินะเห็นปีติเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปปีติดับไปนะความสุขมันก็เด่นขึ้นเห็นความสุขเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะความสุขก็ดับไปความเป็นหนึ่งเป็นอุเบกขาอะไรนี่ก็เกิดขึ้นนะเนี่ยจิตเข้าออกนะในระดับฌานต่างๆอันนี้รูปแบบหนึ่งนะอีกแบบหนึ่งการทำในปัญญาในสมาธิก็คือเข้าสมาธิไปนะพอสงบพักผ่อนพอสมควรจิตมีกำลังแล้วถอนจิตมาอยู่ในอุปจาระนะถอนจิตขึ้นมาระดับหนึ่งนะแล้วก็ส่งไว้อย่างนั้นนะแล้วก็เห็นความเกิดดับภายในนะเดี๋ยวสภาวะบางอย่างผุดขึ้นมาแล้วก็ดับสภาวะบางอย่างก็ผุดขึ้นมาแล้วก็ดับนะอย่างนี้มันเดินปัญญาอยู่ในสมาธินะในอัปปนานะเราไปดูที่องค์ฌานในอุปจาระเนี่ยเราจะเห็นสภาวะที่จิตมันปรุงขึ้นมานะเกิดดับนะก็เล่นอย่างนี้ก็ได้ถ้าทำไม่ได้นะก็อยู่ภาวนาข้างนอกนี่แหละเข้าฌานไม่ได้ก็ทำคณิกะสมาธิวิธีทำก็คือฝึกอย่างที่บอกนั่นแหละ
ทำเลือกอารมณ์ที่อยู่แล้วมีความสุขอารมณ์ไม่ยั่วกิเลสรู้อารมณ์นั้นไปสบายๆแล้วรู้ทันจิตตัวเองรู้ทันจิตตัวเองนะหายใจอยู่ดีๆจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นแล้วลืมพุทโธอะไรอย่างเงี้ยรู้ทันนะจิตก็ตั้งมั่นมีสมาธิขึ้นมาอยู่ได้ชั่วคราวไหลอีกแล้วไหลอีกรู้อีกไหลอีกรู้อีกนะเนี่ยแล้วมันก็จะเกิดปัญญาขึ้นนะจิตตรงนั้นทรงคณิกะสมาธิอยู่นะนี่เรื่องของสมาธินะถ้าชำนาญก็ชำนาญในการเข้าในการทรงอยู่นะในการเจริญปัญญาในสมาธิในการออกจากสมาธิออกเพลิดเพลินมาปวดหัวเลยนะเนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะจิตมีความสุขนะมีความสุขเยอะเลยมันมีความสุขอีกชนิดหนึ่งนะความสุขจากปัญญาอย่างเราภาวนาไปนะแล้วจิตมันเกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูกอะไรบางอย่างขึ้นมานะมันจะมีความสุขประกอบกับปัญญาขึ้นมาด้วยนะอย่างบางทีเราไปงานศพนะเราไปฟังพระเขาสวดนะพระสวดพระรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะส่วนคนฟังนะไม่รู้เรื่องอยู่แล้วล่ะพระสวดเราฟังไปแหมสบายๆนะเคลิ้มสบายๆลืมตาขึ้นมานะมองไปที่โลงศพโอ้พ่อแม่เราตายซะแล้วนะชีวิตนี้ไม่ยั่งยืนเนาะเนี่ยมันเกิดรู้ปิ๊งขึ้นมาตรงนี้นะจิตมันเบิกบานเลยนะมันมีความสุขขึ้นมาได้เลยนะหรือเวลาเห็นคนที่เรารักจะตายเนี่ยนะแทนที่เราจะร้องไห้ฟูมฟายนะเราก็ภาวนาของเราไปนะพอเขาตายปุ๊บบางทีเราเห็นในจิตมันมีความสุขขึ้นมานะมันมีปัญญามันเห็นจริงอ่ะว่าคนเราเกิดแล้วก็ตายนะจริงๆเบิกบานขึ้นมาอันนี้หลวงพ่อก็เคยเห็นด้วยตัวเองนะตอนเตี่ยหลวงพ่อจะตายนะก็ไปนั่งดูอยู่ใกล้ๆนะตอนนั้นหลวงพ่อยังไม่ได้บวชหรอกนะตอนแกจะตายนะเราก็นั่งดูไปโอ้มันทุกข์นะตายปั๊บลงไปนะจิตเนี้ยจิตเบิกบานขึ้นมาทันทีเลยนะไม่ได้เบิกบานว่าเตี่ยตายแล้วได้มรดกนะไม่มีมรดกอะไรเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่ามันเบิกบานเพราะมันเห็นธรรมะว่าชีวิตนี้มันไม่ยั่งยืนนะนี่ลมหายใจสุดท้ายขาดไปแล้วนะความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้นะเมื่อเช้าเนี่ยเขายังไม่รู้เลยเตี่ยยังไม่รู้เลยว่าลมหายใจจะหมดตอนนั้นตอนนี้อะไรเงี้ยเนี่ยจิตมันเห็นความจริงขึ้นมามันเบิกบานขึ้นเฉยเลยนะแทนที่จะเศร้าโศกอ่ะเนี่ยเพราะงั้นเวลาจิตมันมีปัญญาเกิดขึ้นนะมันมีความสุขผุดขึ้นมาได้ด้วยนะตอนที่จิตเกิดปัญญาเนี่ยมันจะมีเวทนาสองอย่างอันหนึ่งมีความสุขอันหนึ่งเป็นอุเบกขาบางทีใจก็เป็นอุเบกขาบางทีใจก็มีความสุขขึ้นมานะมีความสุขอีกอันหนึ่งคือความสุขในอริยมรรคนะความสุขในอริยมรรคเวลาจิตมันตัดตัวนั้นจิตก็จะเป็นอุเบกขาหรือมีความสุขมีสองชนิดบางคนเป็นอุเบกขาบางคนเป็นจิตที่มีความสุขประกอบด้วยนะประกอบกับจิตที่เกิดอริยมรรคถัดจากจิตที่เกิดอริยมรรคก็เกิดจิตที่เกิดอริยผลนะจิตที่เกิดอริยผลเนี่ยบางท่านมีความสุขนะบางท่านก็เป็นอุเบกขาอุเบกขานั่นนะเป็นความสุขที่ประณีตนะเพราะตัวความสุขนะยังเป็นความหวือหวาอยู่นะตัวอุเบกขาเนี่ยมันประณีตนะสงบสิ่งที่มีความสุขเป็นลำดับไปนะนี่ความสุขจากการปฏิบัตินะนี่พอเราภาวนาไปเรื่อยๆนะจิตเราก็หลงโลกน้อยลงเมื่อจิตหลงโลกน้อยลงนะมาชวนให้เราไปยุ่งกับโลกจิตมันไม่อยากไปยุ่งนะอย่างพระมาอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยอยู่กันนานๆบางทีมีธุระต้องกลับบ้านนะญาติทางบ้านตายหรือผู้ใหญ่ตายอะไรเงี้ยต้องไปไม่ไปก็น่าเกลียดไปที่บ้านนะนึกว่ากลับบ้านแล้วจะมีความสุขเหมือนที่เคยมีไปถึงบ้านเท่านั้นอยากกลับวัดทันทีเลยเห็นนะโลกนี้มีแต่ความวุ่นวายที่นี่ไม่ใช่ที่ของเราจะรู้สึกอย่างนี้เลยนะที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเราแล้วไม่ใช่ที่ที่เหมาะกับเรา
อย่างตอนหลวงพ่อเป็นฆราวาสนะหลวงพ่อไม่ชอบไปศูนย์การค้านะยิ่งศูนย์การค้าที่วัยรุ่นเยอะเนี่ยไปแล้วเวียนหัวมันรู้สึกแปลกแยกที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเรานะที่สำหรับเราก็คือที่สงบที่สงัดนะอยู่ลำพังดีที่สุดสบายที่สุดเนี่ยพอใจมันคุ้นเคยกับความสงบนะใจมันจะคลายออกจากโลกมันจะเห็นว่าโลกนั้นไม่ได้ของดีของวิเศษเลยโลกมีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความทุกข์นะหาสาระหาแก่นสารอะไรไม่ได้อย่างเราเห็นคนเพื่อนฝูงเรานะนั่งกินเหล้าเฮฮาเมื่อก่อนเราก็กินเหล้าเฮฮาเหมือนเขาแหละพอเรามาปฏิบัตินานเข้าเราไปเห็นนะเห็นเขากินเหล้ากันนะเรารู้สึกไม่ได้มีสาระอะไรสักนิดเลยนะบางทีเห็นเหมือนซากศพกินเหล้าอยู่นะใจมันรู้ว่าคนเหล่านี้ไม่นานก็ตายแล้วล่ะก็ยังหลงไม่รู้จักว่าตัวเองจะต้องตายเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยนะบางคนก็ตายเร็วบางคนก็ตายช้ามันหลงโลกอยู่งั้นนะเพราะมันไม่เคยรู้เลยว่ามันจะต้องตายนะตายเมื่อไหร่ก็ไม่แน่นะนึกว่าจะอยู่นานอาจจะไม่นานก็ได้นะเนี่ยพอเราภาวนานะเราจะเห็นนะโลกนี้น่าเบื่อโลกนี้น่ารังเกียจโลกนี้สกปรกใจมันคลายออกจากโลกนะมันจะยิ่งมีความเด็ดเดี่ยวมีความมุ่งมั่นในการภาวนามากขึ้นแล้วเวลาเราต้องสัมผัสกับโลกเนี่ยสติสมาธิมันจะทำงานจีขึ้นมาเลยนะเพราะมันเหมือนเราเดินเข้าไปในฝูงงูพิษนะถ้าเราภาวนาถึงจุดหนึ่งนี่รู้โลกนี้เหมือนงูพิษจริงๆเลยนะรูปก็เป็นงูพิษเสียงก็เป็นงูพิษนะมันก็ทำให้จิตเราเสียหายได้ทั้งหมดนะเราภาวนาเนี่ยพอจะอยู่กับโลกเนี่ยนะเหมือนอยู่ในหมู่งูพิษนะล้อมตัวเราไว้ทั้งหมดมันจะโดนฉกกัดเมื่อไหร่ก็ได้นะจิตมันจะalertนะมีสติมีสมาธิคอยระมัดระวังอยู่นะอินทรียสังวรเกิดขึ้นศีลอัตโนมัติของเราเกิดขึ้นจิตเราก็ตั้งมั่นอัตโนมัติขึ้นมานะมันจะสำรวมมันจะระวังนะเนี่ยพอฝึกนะมันจะเห็นผลนะอยู่กับโลกไม่ได้โลกร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเลยไร้สาระหาแก่นสารอะไรไม่ได้จำเป็นต้องอยู่กับมันก็อยู่กับมันแต่อยู่กับมันเหมือนกับอยู่ท่ามกลางฝูงงูนะโลกนี้มีแต่ทุกข์แล้วโลกนี้ไม่มีอะไรหรอกเผลอไปยึดไปถือเข้านิดเดียวก็ทุกข์แล้วนะเนี่ยใจมันก็จะยิ่งน้อมมาหาการปฏิบัติมากขึ้นนะช่วงแรกๆเนี่ยต้องฝืนใจต้องน้อมใจต้องชักชวนให้จิตใจปฏิบัติแต่เมื่อเราปฏิบัติไปถึงช่วงหนึ่งนะไม่ต้องชักชวนแล้วจิตใจมันเอื่อมละอาต่อโลกข้างนอกมันอยากปฏิบัติของมันเองนะตรงนี้อัตราเร่งของความก้าวหน้าในการปฏิบัติมันก็จะมากขึ้นนะยิ่งภาวนานะยิ่งไปเร็วขึ้นเรื่อยๆนะเร็วอันนี้ไม่ว่าพระหรือโยมก็ทำได้นะขอให้ตั้งใจเถอะตอนหลวงพ่อเป็นโยมนะก็ไปกราบครูบาอาจารย์นะส่งการบ้านท่านนะส่งการบ้านเสร็จออกมานะจากครูบาอาจารย์ที่พระที่ท่านอยู่ท่านได้ยินอะไรนั้นมาถามนะโยมทำได้ไงนะทำได้เร็วเหลือเกินที่โยมทำปีหนึ่งนะพระทำ10 ปี20 ปีบางทีไม่ได้อย่างที่โยมทำหลวงพ่อก็บอกท่านซื่อๆนะผมทำทั้งวันเพราะเราเห็นแล้วโลกนี้เหมือนงูพิษจริงๆอยู่กับมันก็จำเป็นต้องอยู่ก็ต้องอยู่ไปนะแต่อยู่ด้วยความไม่ประมาทนะมีสติคุ้มครองจิตใจของเราอยู่เสมอนะจิตใจมันจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดดรวดเร็วเลยนี่ที่พวกเราภาวนาแล้วไม่ค่อยได้ผลเพราะอะไรเพราะชอบยุ่งกับโลกข้างนอกวุ่นวายโดยที่ไม่จำเป็นถ้าจำเป็นมันก็จำเป็นแหละถ้าไม่จำเป็นก็อย่ายุ่งนะไม่ได้คบคนที่ดีกว่าหรือเสมอกับเรานะอยู่ตัวคนเดียวดีที่สุดนะนี่หลวงพ่อไม่ได้พูดเองนะพุทธเจ้าท่านบอกไว้ถ้าอยู่ลำพังนะมีกรรมฐานของเราเป็นเพื่อนคู่ชีวิตอย่างหลวงพ่อตั้งแต่เป็นโยมนะหลวงพ่อมีลมหายใจเป็นเพื่อนนะไม่เคยเหงานะไม่เคยเหงาตอนวัยรุ่นเหงาเหมือนกันนะยังภาวนาไม่ค่อยเป็นพอภาวนาเป็นนะไม่มีคำว่าเหงาไม่มีคำว่าเบื่อไม่มีอะไรเลยนะมันอยู่ยังมีความสุขมีความสงบในที่ต่างๆเหมือนกันไปหมดนะ
ใจมันสงบมันมีความสุขความสุขอะไรก็ไม่เสมอเท่าความสงบนะความสงบก็มีหลายระดับสงบด้วยสติสงบด้วยสมาธิสงบด้วยปัญญาสงบด้วยมรรคด้วยผลสงบของพระนิพพานนะสูงสุดคือสงบด้วยพระนิพพานอันนี้ยังไม่เล่าเพราะว่าหมดเวลาแล้วนะเอาวันนี้เทศน์ให้ฟังเท่านี้นะให้พวกเรารู้จักหาความสุขความสงบให้กับชีวิตบ้างนะอย่าดิ้นเร่าๆเหมือนหมาถูกน้ำร้อนตลอดเวลาหรือเหมือนไส้เดือนโดนขี้เถ้าเด็กยุคนี้ไม่รู้จักไส้เดือนโดนขี้เถ้าแล้วหาไส้เดือนยังไม่ค่อยเห็นเลยนะขี้เถ้านี่ไม่มีแล้วแต่ละบ้านใช้เตาแก๊สนะสมัยโบราณใช้เตาฟืนเตาถ่านเนี่ยมีขี้เถ้าถ้าไส้เดือนมาถูกนะโอ้มันเจ็บปวดทรมานนะดิ้นเร่าๆเลยใจเรานี้ก็เหมือนกันนะโดนกิเลสแผดเผาดิ้นเร่าเลยบอกเหมือนหมาถูกน้ำร้อนอย่างพอเห็นภาพนะถ้ายุคนี้เหมือนหมาถูกรถชนเองไปนะไม่ได้สบายเลยงั้นพยายามฝึกตัวเองให้มันได้ลิ้มรสชาติของความสุขความสงบจากการปฏิบัติบ้างพอได้ลิ้มรสครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยใจมันจะขยันภาวนามันจะเริ่มคลายออกจากโลกนะเพราะมันรู้แล้วว่าเส้นทางของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเส้นทางของความสงบเป็นเส้นทางของบรมสุขนะส่งกันบ้านเบอร์หนึ่งภาวนาทุกวันสวดมนต์ตอนเช้าสายเดินจงกรม1 ชั่วโมงต้องเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกในสมองในเดือนหน้าใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทและให้ความสำคัญกับการปฏิบัติไม่ขี้เกียจเห็นถึงจิตที่คอยสั่งการคิดโน้นคิดนี้คอยตามรู้เท่าทันสภาวะที่เกิดขึ้นได้เป็นช่วงๆขอหลวงพ่อแนะแนวทางเพื่อความเจริญในธรรมค่ะเวลาชีวิตเรามีปัญหาอย่างเงี้ยนะมันจะภาวนาเข้มแข็งนะเวลาสบายเราก็เพลินได้แต่เวลามันจวนตัวจิตใจมันเข้มแข็งขึ้นมาอย่างพอรู้ว่าจะต้องผ่าสมองเนี้ยหรือบางคนเป็นมะเร็งจะอยู่หรือจะไปไม่รู้อะไรเงี้ยถ้าคนไม่เคยภาวนานะก็จะทุกข์ร้อนทุรนทุรายนะเที่ยวไปบ่นเจ้าพ่อเจ้าแม่โน้นนี้นะวุ่นวายดิ้นหาความสุขหาความสงบไม่ได้มันเวลาจะตายก็ตายด้วยความไม่สุขไม่สงบส่วนนักปฏิบัตินะอย่างเบอร์หนึ่งเนี่ยพอชีวิตมีปัญหาจะต้องผ่าสมองเนี่ยจิตใจเมื่อมีความกระปรี้กระเปร่านะขยันภาวนาสติดีสมาธิถูกต้องนะที่ทำอยู่นี่ถูกเลยนะถูกเป๊ะๆเลยนะเฝ้าดูมันไปนะเวลาหมอเขาจะเข็นไปผ่าเขาวางยานะไม่เจ็บหรอกนะเขาเข็นไปนะเราก็ดูร่างกายของเราไปเรื่อยๆจนกระทั่งหลับไปนะเขาวางยาเราหลับไปต้องหลับไปแล้วก็แล้วไปมันเป็นหน้าที่ของหมอแล้วตื่นขึ้นมามันก็มีความเจ็บความปวดอะไรเนี่ยเราก็ดูธาตุดูขันธ์ของเราไปแยกมันไปร่างกายส่วนหนึ่งความเจ็บปวดส่วนหนึ่งจิตที่เป็นคนรู้คนเห็นอยู่ส่วนหนึ่งความวิตกกังวลความไม่ชอบใจเป็นอีกส่วนหนึ่งนะค่อยๆแยกค่อยๆดูเบอร์หนึ่งทำได้อยู่แล้วล่ะนะเพราะงั้นไม่เสียหลายหรอกนะที่เรียนธรรมะเวลาชีวิตเรามีปัญหาเรามีธรรมะเป็นที่พึ่งได้ใช้ได้นะเบอร์หนึ่งอะจิตดีเชียวละถ้าไม่เจ็บป่วยนะอาจจะไม่ได้ดีเท่านี้นะยังจะเตลิดเปิดเปิงเพลิดเพลินได้อีกนะเบอร์สองภาวนาระหว่างวันสวดมนต์ก่อนนอนทราบว่าหลงบ่อยจิตไม่เป็นกลาง
ติดแทรกแซงติดสมาธิ อยากดี โทสะมาก สมาธิไม่พอเห็นเกิดมากกว่าดับจิตไวเป็นทุกข์และบอบช้ำมากมีบังคับและกดอยู่เมื่อฟุ้งมากประคองสติด้วยการดูลมหายใจและสวดมนต์ในใจซ้ำๆควรปรับปรุงส่วนใดเจ้าคะอย่าโลภสิเวลาจิตเราวุ่นวายนะอย่างที่หลวงพ่อสอนตะกี้อยู่กับอารมณ์กรรมฐานไปสบายๆสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างมีกำลังก็ช่างไม่มีกำลังก็ช่างอยู่ไปสบายๆแล้วมันจะสงบถ้าใจเราไม่ชอบสภาวะที่กำลังมีกำลังเป็นใจก็ดิ้นใจก็ไม่มีความสุขไม่มีความสงบนะมันฟุ้งซ่านไปนะงั้นเราไม่ห่วงเรื่องเดินปัญญาหรอกช่วงนี้ให้จิตมันได้พักอยู่ในอารมณ์มันเดียวเป็นระยะจิตมีกำลังแล้วมันจะเดินปัญญาต่อได้ไม่ยากทำได้อยู่นะเบอร์2จิตมันชอบเดินปัญญาอยู่แล้วละเพิ่มการทำในรูปแบบนะจะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทก็หายใจไปหายใจไปแล้วจิตอยากสงบรู้นะจิตมันฟุ้งซ่านก็รู้จิตมันสงบก็รู้ตอนที่มันฟุ้งซ่านอยากสงบรู้ว่าอยากอะไรเงี้ยรู้สบายๆไปเรื่อยๆไม่เข้าไปดัดแปลงไม่เข้าไปแก้ไขนะจิตมันจะได้พักผ่อนถ้าจิตมันได้พักมันก็ได้สงบนะมีกำลังขึ้นมางั้นไปปรับตอนที่เราทำกรรมฐานอย่าทำด้วยความอยากทำด้วยความอยากมันจะไม่สงบมันจะไม่ได้พักจริงเบอร์3ในรูปแบบเดินจงกรมวันละ30 นาทีระหว่างวันหัดกลับมารู้สึกกายกับใจจะฟุ้งล่องลอยออกไปเจออะไรที่ชอบก็หลงเข้าไปตะคุบประคองรักษาบ่อยครั้งชอบไหลไปซึมนิ่งมืดอยู่กับที่เวลาคิดเห็นแก่ตัวจิตใจจะคับแคบเห็นความอำมหิตและจิตใจที่อ่อนแอเห็นคุณค่าของการภาวนามากขึ้นขอคำแนะนำค่ะดีแล้วล่ะนะเราได้รู้จักตัวเองจริงๆแล้วเราแต่ละคนนะร้ายกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะเราหัดรู้หัดดูไปใจเราไม่เป็นกลางใจเรามีโทสะเจือเวลาภาวนาเราก็รู้เอานะใจไม่ชอบมันอยากสงบมาอะไรเงี้ยรู้เอานะดูไปสบายๆไม่ไปบังคับจิตให้นิ่งตรงนี้บังคับรู้สึกไหมอย่าไปบังคับมันนะรู้ธรรมดาแล้วถ้าภาวนาแล้วจิตมันมืดมันมัวนะเลิกเลยมารู้ร่างกายไว้กลับมารู้กายเลยถ้านั่งสมาธิแล้วก็มัวดูอะไรไม่รู้เรื่องนะถอยออกมาดูกายเลยทิ้งจิตเลยนะดูกายไปแล้วจิตจะมีกำลังนะมันไปดูจิตได้แล้วครูบาอาจารย์หนึ่งเคยสอนนะพ่อได้ยินมาดูกายก็เพื่อให้เห็นจิตดูจิตก็จะได้เห็นธรรมงั้นถ้านั่งสมาธิแล้วมืดไม่รู้เรื่องเลยแล้วดูกายออกจากสมาธิรู้สึกเคลื่อนไหวทำงานไปทำงานบ้านนะกวาดบ้านถูบ้านอะไรก็ทำได้นะไม่จำเป็นว่าต้องไปเดินจงกรมอย่างเดียวเดินจงกรมไปเรื่อยๆไม่ได้งานกวาดบ้านถูบ้านยังได้งานนะเบอร์ 4ปฏิบัติในรูปแบบโดยดูร่างกายหายใจเป็นวิหารธรรมแล้วจิตหลงมีโทสะมีโลภะก็ตามรู้ในชีวิตประจำวันตามดูจิตดูกายเท่าที่ทำได้เริ่มเห็นกายใจมีแต่ทุกข์แล้วเกลียดกลัวความทุกข์รู้สึกทุกสิ่งสุดท้ายก็ว่างเปล่ากลัวตัวเองไม่มีจริงๆมีหิริโอตตัปปะและเมตตากับผู้อื่นมากขึ้นเยอะขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะด้วยค่ะทำถูกแล้วนะไม่ต้องรีบร้อนนะภาวนาไปของเราไปทุกวันนะทำไปแล้วมันค่อยพัฒนานะอย่างที่พูดมาก็คือมันเริ่มพัฒนาแล้วล่ะมันเห็นอกุศลลดลงอะไรเงี้ยเห็นกุศลเจริญขึ้นอย่าง
อย่างเวลาจะทำผิดทำชั่วผิดศีลอะไรเนี้ยมันมีหิริโอตปาเกิดขึ้นอะไรเนี้ยนี่เป็นผลจากการพัฒนาจิตทั้งนั้นเลยนะดีนะที่ฝึกอยู่ทำต่อไปสม่ำเสมอไปเบอร์สี่มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือไม่ไปบีบไม่ไปเค้นจิตนะรู้ไปสบายๆรู้ไปธรรมดาอย่างนั้นแหละดีแล้วล่ะนะอย่างเบอร์หนึ่งเนี่ยยังชอบเค้นจิตอยู่นะบังคับอยู่เบอร์สามเนี่ยชอบบังคับมันอยู่ให้ไปข่มมันให้นิ่งๆมันอึดอัดนะอย่าไปบังคับมันปล่อยให้มันทำงานแล้วมีสติรู้เอาเบอร์สามรู้สึกไหมเราบังคับอยู่อะมันจะแน่นๆนะเวลาบังคับมันจะแน่นจะอึดอัดนะภาวนาถูกมีสติอยู่ไม่อึดอัดหรอกมีแต่ความสงบสุขนะเพราะฉะนั้นเวลาใจมันอยากดีมันจะเข้าไปบังคับให้เรารู้ทันตอนนี้บังคับแล้วถ้ารู้อะไรกว่านั้นก็คือมันอยากดีรู้ว่าอยากดีมันก็ไม่ต้องบังคับมันก็ไม่แน่นเบอร์สี่หลงแล้วรู้ว่าหลงนะเบอร์ห้าปฏิบัติในรูปแบบสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเห็นท้องพองยุบจิตไหลแล้วรู้เช้าเย็นครั้งละ1 ชั่วโมงระหว่างวันอยู่กับพุทโธดูกายเป็นหลักแต่ยังหลงบ่อยบางครั้งหลงนานบางครั้งหลงสั้นยังเห็นจิตไม่ชัดเจนเป็นคนจิตนิ่งๆไม่ค่อยมีอะไรมากระทบไม่แน่ใจว่าเห็นตัวผู้รู้ได้แล้วหรือยังขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะค่ะดูก็ได้อยู่นะตรงที่เราเห็นร่างกายมันเคลื่อนไหวร่างกายมันทำงานนะตรงนั้นใจมันเป็นผู้รู้อยู่นะของเบอร์ห้าเนี่ยใช้กายเป็นวิหารธรรมไว้เลยนะรู้กายไปเลยไม่ต้องห่วงเรื่องจิตไม่ต้องห่วงว่ารู้กายไปเรื่อยๆแล้วจะได้ปัญญาได้สมาธิได้โน้นได้นี้ไหมนะรู้สึกกายไปเรื่อยๆเลยเอาวันเดียวนี่แหละนะฝากเป็นฝากตายอยู่กับกายนี่แหละแล้วมันจะดีขึ้นเองแหละนะยิ้มซิยิ้มหวานเห็นไหมร่างกายยิ้มรู้สึกไหมร่างกายยิ้มเราพยักหน้าซิเห็นไหมร่างกายพยักหน้าต้องรู้ได้ใจปกตินะเห็นมันพยักหน้าถ้าใจตึงๆอย่างนี้ไม่ได้นะรู้ได้ใจธรรมดาเบอร์ห้ารู้กายไว้นะจะเอาดีได้ด้วยการรู้กายนี่แหละเบอร์หกเดินจงกรมนั่งสมาธิใช้การรู้กายเห็นจิตที่ไหลระหว่างวันหลงบ่อยและสั้นลงเห็นจิตที่เปลี่ยนไปมาบังคับไม่ได้เห็นโทสะและจิตที่ดิ้นรนได้บ่อยขึ้นรู้ความไม่ชอบที่เกิดขึ้นตามมามีประคองเพราะอยากดีเห็นการปรุงแต่งที่เกิดขึ้นเองเห็นมานะอัตตาอยากมีตัวตนอยู่เบื้องหลังขอหลวงพ่อชี้แนะข้อบกพร่องค่ะใช้ได้แล้วนะทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเห็นข้อบกพร่องของตัวเองนะมันดีขึ้นเรื่อยๆแหละทำอยู่เนี่ยถูกแล้วนะหลงสั้นลงนะจิตเข้าไปคลุกอารมณ์น้อยลงเวลาจิตไปตะลุมบอลกับอารมณ์ก็เห็นได้ง่ายขึ้นเรามีพัฒนาการแล้วนะทำให้สม่ำเสมอไปเบอร์เจ็ดอายุ74 ปีแล้วผ่านมาหลายวัดพอได้อ่านหนังสือทางเอกและฟังธรรมะของหลวงพ่อพบว่าต้องแก้เพ่งเผลอฟุ้งติดเฉยและโมหะแทรกตอนนี้เดินจงกรมนานไม่ไหวทำในรูปแบบทุกวันตอนเช้า30 นาทีระหว่างวันพยายามดูกายยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำงานบ้านก็รู้สึกตัวอยากทราบว่าจิตมีกำลังตั้งมั่นแยกรูปนามพอจะเจริญปัญญาได้หรือยังครับตั้งมั่นแล้วนะแยกรูปนามได้แล้วนะแม้มันก็เดินปัญญาได้แล้วล่ะโยมเห็นไหมร่างกายมันนั่งนะเห็นไหมร่างกายมันขยับนะ
นั่นแหละมันไม่ใช่ตัวเรามันไม่ใช่ของเรานะดูลงไปเรื่อยๆร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเลยก้าวเข้าไปสู่การเจริญปัญญาตอนนี้จิตเราได้สมาธิแล้วล่ะจิตมันตั้งมั่นรู้แล้วใช่ไหมสมาธิอย่างที่หลวงพ่อสอนเนี่ยมันไม่เหมือนสมาธิที่พวกเราเคยฝึกกันหรอกอันนั้น100 คือมิจฉาสมาธินะนี่เราได้สมาธิที่ถูกแล้วจิตเราตั้งมั่นขึ้นมาแล้วเราก็เห็นกายมันทำงานไปเรื่อยโยมอายุเยอะกว่าหลวงพ่อนิดหน่อยนะหลวงพ่อ70แล้วเรารู้หรอกว่าอายุเยอะมากๆนะมันเดินจงกรมทั้งวันไม่ได้หรอกนะเดินไม่ไหวเดินไม่ได้เราก็เห็นร่างกายมันหายใจเห็นร่างกายมันนั่งแล้วมันก็ไม่นั่งเปล่าหรอกมันนั่งกระดุกกระดิกไปเรื่อยๆนะเห็นร่างกายมันถูกรู้ถูกดูร่างกายไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะเฝ้ารู้ลงไปร่างกายนี้หาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้เลยโยมพิจารณาลงในกายนะมีสมาธิแล้วดูเจริญปัญญาอยู่กับกายนี่แหละให้เห็นในกายนี้หาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้เบอร์ 8เบอร์ 8ปฏิบัติในรูปแบบเช้านั่ง30 นาทีถึง1 ชั่วโมงแต่จิตไม่ค่อยตั้งมั่นฟุ้งเยอะอาจหลับหรือลงภวังค์บ้างตอนเย็นเดิน30 นาทีดูกายและการหายใจเห็นคิดเห็นจิตดิ้นรนเมื่อรู้สึกคันคิดว่าเห็นกายใจเป็นไตรลักษณ์บ้างแล้วระหว่างวันมีสติรู้กายใจได้มากขึ้นแต่ยังคงหลงนานเห็นกิเลสเยอะโทสะมากมีมานะเห็นว่าตัวเองดีคนอื่นไม่ดีปฏิบัติถูกต้องบ้างหรือยังครับถูกนะเห็นสภาวะได้เยอะแยะแล้วแต่กำลังของสมาธิยังไม่ค่อยพอนะงั้นอย่างที่หลวงพ่อเทศเรื่องสมาธิวันนี้นะไปเพิ่มสมาธิขึ้นนะจิตจะมีกำลังมากกว่านี้ขาดอีกนิดหน่อยหรอกนะไม่ได้ขาดเยอะหรอกพอจิตมีสมาธิแล้วมันจะเดินปัญญาได้กระฉับกระเฉงถ้าจิตไม่มีสมาธิแล้วมันเป็นรู้โน่นรู้นี่เราว่ามันเจริญปัญญาที่จริงคือฟุ้งซ่านนะฟุ้งซ่านกับการเจริญปัญญานะต่างกันนิดเดียวฟุ้งซ่านและการเจริญปัญญาเนี่ยจิตมันทำงานนะแต่ฟุ้งซ่านเนี่ยจิตมันทำงานแล้วไม่มีสติกำกับนะเพราะสมาธิเราไม่พอแต่ถ้าเรามีสติมีสมาธิตั้งมั่นมีสติเห็นความฟุ้งซ่านตัวนั้นปัญญาจะเกิดทีนี้ตอนนี้จิตมันสมาธิไม่พอมันฟุ้งอยู่นิดนึงนะงั้นเราไม่รีบเดินปัญญาหรอกแบ่งเวลาทำในรูปแบบไว้ทำกรรมฐานไปนะที่เหมาะกับเราแล้วรู้ทันเวลาจิตมันหลงไปหรือจิตมันถลำลงไปเพ่งรู้เรื่อยๆนะสมาธิที่ดีจะเกิดขึ้นพอสมาธิเกิดขึ้นนะเราสติระลึกเห็นจิตทำงานบางทีถ้าสมาธิเราพอนะเราเห็นจิตมันทำงานนิดๆหน่อยๆนะปัญญาเกิดแล้วก็วางเลยนะแต่ถ้าสมาธิเราไม่พอนะนั่งดูไปเป็นเดือนเป็นปีอะไรเงี้ยนะมันไม่ตัดสินความรู้เพราะปัญญามันไม่เกิดสักทีสมาธิไม่พอปัญญาไม่เกิดนะสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญานะปัญญามีสมาธิต้องอาศัยสมาธิที่ถูกต้องอย่างเบอร์ 7เนี่ยนะดีมากๆนะเบอร์ 7นะเบอร์ 7มีสมาธิที่ถูกต้องแล้วนะพลิกจากมิจฉาสมาธิที่เคยทำมาเป็นสัมมาสมาธิได้แล้วสมาธิตัวนี้จิตมันรู้มันตื่นมันเบิกบานนะมันเป็นผู้รู้ผู้เห็นอะไรเห็นกายมันทำงานเห็นเวทนาเกิดขึ้นในกายนะเห็นจิตมันปรุงดีปรุงชั่วอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเป็นผู้รู้ผู้เห็นอยู่งั้นนะถ้ามีสมาธิพอถ้าสมาธิไม่พอเวลาไปรู้สภาวะน้ำจะฟุ้งเพิ่มสมาธิขึ้นนิดหนึ่งนะเบอร์ 8เบอร์ 6อย่าท้อแท้นะหลวงพ่อบอกว่าอย่าท้อแท้ห้ามได้ไหมห้ามไม่ได้จิตท้อแท้ให้รู้ทันว่ามันท้อแท้
รู้ลงไปอีกความท้อแท้ไม่ใช่จิตนะเป็นอารมณ์ที่แปลกปลอมเข้ามาให้จิตรู้เท่านั้นเองเบอร์สี่เอาแต่คิดนะอย่าทิ้งอารมณ์กรรมฐานของเราวันนี้เท่านี้นะเชิญกลับบ้าน